Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 10 na kaagad-agad tayo. Dito lang yan sa My Love Mix-Up. Kung maalala nga natin, syempre birthday ni, di ba? Birthday ni Kong Thap. Oo, naku, nalimutan nyo na ba? Eh, di belated na lang Kong Thap. At kung maalala nga natin, nung previous reaction nga natin, ayun, talagang pinaghandaan pinaghandaan ni Atom, kahit ang sabi nga in a low maintenance way na okay lang naman, wag na lang talaga, kahit ikaw lang sa tabi ko sa birthday ko kompleto na talaga naman. Pero yun na nga tayo, dahil let's not prolong the agony of waiting, dahil tayo ay aarangkada na. Dito lang yan sa episode number 10 in 3, 2, and 1. Let's play. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเห Sige, ตุการณ์ habang ต่าง nag-i-intro, hindi kaya malalaman na yung reality dito. Hindi na alam yung malalaman na kaya yung between Atom at saka Kong Thap, yung real ใช้วิจารณญาณ score. ในการรับชม Ito ปี tayo. หน้าวันเกิดเข้าบ้านเหรอ วันเกิดเราเองนี่แหละ ฮะ มีรุ่นน้องมาชวนมัดหมี่เขาไปดูดาวอ่ะ มันมีคนมาจีบแฟนมึงนะเว้ย กูไม่ใช่แฟนเขาไง จะให้กูทำไงได้วะ มันก็แค่คนสองคนที่มีความรู้สึกดีๆให้กัน แค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่หรอ เราชอบมัดหมี่นะ ไม่มีวันไหนสำคัญกว่าวันเกิดนายอีกแล้ว แค่นายอยู่ตรงนี้กับเราอะก็เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดแล้ว Ito na. ถ้าอย่างนั้นวันเสาร์เนี้ยไปโอเพนเฮาส์กับพวกเราไหมพอดีมอศรีราชาเขาเปิดให้ดูมหาลัยพอดีอะเนาะ ก็ดีนะ เราว่าเราเล็งที่นั่นไว้เหมือนกันนะ งั้นก็ไปด้วยกัน เอ้ากองทัพมาพอดีเลย เรากำลังคุยเรื่องโอเพนเฮาส์อยู่อะว่าวันเสาร์เนี้ยที่จะไปมอศรีราชา วันเสาร์นี้เหรอ เราก็จะมีไปโอเพนเฮาส์เหมือนกันนะแต่ว่าของอีกมอหนึ่ง เอ้าทำไมนายไม่บอกเราก่อนนะนายจะไปที่ไหนอะ เดี๋ยวให้ดู โอ้นี่มันตัวท็อปเลยนี่ แต่เดี๋ยวนะ นี่นายไก่ย้ายไปเรียนกรุงเทพเลยเหรอ โอ้ Parang malungkot ทำไมนายไม่เห็นบอกเราบ้างเลยอะ เราบอกนายไปแล้วนะ นายบอกตอนไหน นายยังไม่บอกเรา ถ้านายบอกเราอะเราก็ต้องจำได้ดิ Parang sinabi na niya pero nakalimutan mo แต่ lang. ว่าแม่ไปกับเราเปล่าเราว่าเราจะไปค้างที่นั่นคืนหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องรีบกลับวันพรุ่งนี้ นายเอาไปไม่ได้หรอก เกะกะกะอย่างเราอะไม่มีหวังหรอก Naku, yun na naman siya sa no hope. Hmm. ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปคนเดียวก็ได้ เอ้ากองทัพกองทัพ Oh no. กองทัพกองทัพ Nako. Lahat naman ng mga bagay, alam nyo, ito yung magiging first problem ng relationship nila, yung parang magkaiba sila ng school na pag-aaralan, o napapasukan, 'di ba? Pero well, sabi nga open house lang naman 'to, open house pa lang naman 'to. At sa open house, itutour ka lang naman, 'di ba? For hindi lang sa tour ha, parang kumbaga dun sa mga undecided, yung
ipinapa-explore ka nila eh. 'Di ba? Kasi dun sa experience ko dati, as one of kami noon eh, one of the front lines kami ng open house eh. Pinapa-experience namin dun sa iba kung ano yung sa course namin. Pero dun sa mga POV nila, ganun daw talaga. 'Di ba? Parang they will be exploring something talaga, and that's open house, 'di ba? Yun yung open house eh. Ipaparana sa kada course, 'di ba? If ever that you changed your mind, 'di ba? So especially yung gusto nga niya, 'di ba, was more on a food, Bachelor of Food Business, 'di ba? Yun nga yun. yung yung isa nga dun sa mga nabanggit nga ni Atom, dahil nga syempre kay Kongthap na in-inspire nga siya, 'di ba, na mag-enroll diyan sa food business course na 'yan. Kasi alam niyo 'yon, parang kasi yun yung ano eh, yun yung parang tine-train na siya ni Sin dun sa story eh, 'di ba, on how to handle the food business. Like yung business ni Sin, 'di ba? So tuloy tayo sa kwento. แล้วมึงก็เดินหนีมันเลยเนี่ยนะโกรธอะไรเบอร์นั้นวะ ไม่ได้โกรธแต่นั่นดิทำไมวะ มึงคงงอนแหละ ก็แฟนมึงดันจำไม่ได้เรื่องที่เคยคุยกัน เปล่ากูแค่รู้สึกแปลกๆอะตอนที่กูรู้ว่าเขาไม่ได้ไปเรียนกรุงเทพกับกู หรือมึงเหงาหรือเปล่า ไม่อยากไปเรียนคนเดียวงี้ พ่อกูก็ไปทำงานเมืองนอกนะกูก็อยู่คนเดียวอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว อือฮึ งั้นกูก็ไม่รู้แล้วว่ะแต่กูว่ายังไงอ่ะ มึงสองคนคุยกันนะ กูรู้นะเว้ยว่ามึงไม่พูดอ่ะ แต่ถ้ามึงไม่ Kasi พูดเลย yun yung communication sa story eh. เข้าใจได้ยังไงวะ กูเองอ่ะยังไม่เข้าใจตัวเองเลย นี่แม่จัดยามาเผื่อน่ะ มียาแก้แพ้แล้วก็ยาแก้ท้องเสียฉุกเฉินจะได้กิน ได้ครับขอบคุณครับ อันนี้เก็บของครบนะ ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหม ไม่ลืมครับ เพราะว่าทับมีลิสต์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทับนะยังไงก็อย่างนั้นเลยตั้งแต่เล็กจนโต ไม่ยอมให้แม่ช่วยอะไรเลย ทับกลัวแม่เหนื่อยครับ เย็นชาจังนะ แล้วนี่ลูกไปกรุงเทพกับใคร อ๋อไปกับเพื่อนนะครับ Oh, อะตอมเหรอ ครับ ไปกัน2 คนเหรอ yan. Nako. ใช่ครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะ มีอะไรโทรหาแม่ Kasi this is the challenge kaagad eh, 'di ba? Kasi unang-una, 'di ba, since this is their first time as a relationship, 'di ba? Or maybe as a couple, 'di ba? And they don't have also to worry din kasi, 'di ba? Kasi 'di ba si Atom sa Sriracha University. ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ เอ้ามาได้ไงอ่ะ ก็ขอแม่มาไงไม่จะยากเลย แล้วมีใครไปบ้าง กองทัพครับแม่ แล้วว่าจะ
ค้างสัก1 คืนครับ ฮะ คือผมเช็คกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วค Ay, รับ taray, รายละเอีย may ดที่พัก info. ตารางรถไฟ อันนี้แผนการเดินทางล่วงหน้าครับ Siguro แต่ว่า strict yung ถ้าแม่ปวด nanay ตา niya. เนี่ยไม่เป็นไรส่งเป็น PDF ให้แม่เรียบร้อยแล้วครับนะ Paano ba naman kasi hindi papayag ang nanay? May pa-PDF file ka pang isesend, di ba? Loko tong batang to เรา talaga. ตัดสินใจแล้ว ทริปเนี้ยเราจะดูแลนายเอง ที่ ฮะ กินที่เที่ยวจัดให้แบบช่ำๆเลย เริ่มจากนี่เลย เติมแรงก่อนเริ่มทริปเอาไปเลยถ้ามีกล่อง Diyan matetest talaga yung ano nila dito sa episode na to. Ano, sabi mo meron ka pang นี่ iyo. นายจะไม่แบ่งกันเลยเหรอซื้อมาพร้อมขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่หายโกรธกันอีกเหรอ ไม่ Mhm. ไม่กินด้วยกันอ่ะ เราก็ซื้อเผื่อมาเหมือนกัน ขอบ That's ใจ a นะ good idea, though. แบบนี้ก็หายโกรธกันแล้วใช่ปะ เราไม่ได้โกรธนายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แค่เห็นนายเดินมาด้วยอะเราก็โอเคมากแล้ว Yung comfortability, or I don't know if that's the right term, no? สวัสดีค่ะ น้ Pero องๆ kung, ทุกคน ayan, sige วัน go. นี้นะคะจะเป็นกิจกรรม Open House ของคณะแพทยศาสตร์นะคะ ฐานนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้นนะครับหรือการทำ CPR วิธีการปั๊มเราใช้การปั๊มนะครับซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายก็ได้แล้วแต่เราถนัด จะเป็นฐานวัดความดันนะคะที่จะให้น้องลองวัดความดันเพื่อนนะ Naku, may pang-BP dito. Magpapa-BP ako mamaya. เอาเลย Eh, baka mabilis ang tibok. Oh. Hả? Anh ra đây lúc nào ạ? Hôm nay xemหัวใจเต้นแรงจัง อ๋อ อากาศมันร้อนอ่ะ Rosales! Tapos aircon, ha? Malakas ang tibok ng puso at siguro naman mabilis din, di ba? Oo. Nangungusap yung mata niya, no? Napapansin niyo? Nangungusap yung mata ni Half. Di ba? Na kahit alam mong normal yung situation, parang, alam niyo yun, parang, yeah. จากตรงเนี้ยไปมหาลัย15 กิโล งั้นเรียกแท็กซี่เลยไหม นายเที่ยวกรุงเทพทั้งทีอ่ะก็ต้องเที่ยวแบบเจ้าถิ่น Anong travel like a locals? Let's see. Magte-trend. Uy, gusto ko ma-experience yan, honestly. Gusto ko ma-experience yung mag-trend. Kasi never pa ako nakaka-experience eh.
Diba? And, sir, paki-ano nga po, paki-stop nga yung trend. Kung nag-holding hands lang eh.ที่นี่นะครับเป็นโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่ของคณะสัตวแพทย์ของพวกเรานะครับ หรือจะเรียกว่าบ้านหลังที่ 2ของเราก็ได้ แล้ววันนี้นะครับพี่จะพามาดูการเอ็กซเรย์ม้าว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะ Vet ก็จะเป็น med ภาพเอ็กซเรย์ของควายที่ขาหักนะคะ ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุ ซึ่งเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องที่ใช้วัดเอ็กซเรย์นะคะอวัยวะภายในต่างๆของตัวสัตว์เนาะอย่างนี้ที่กำลังที่ยังอัลตราซาวด์อยู่ก็จะเป็นในส่วนของหัวใจนะคะ หัวใจอะพี่ทำไมหัวใจมันอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของช่องอกของม้าค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่หัวใจวางตัวอยู่ค่ะ And alam nyo sa mga open house, hindi masama ang magtanong ha. Oo, kasi baka mamaya isipin nyo, ano ba yun, parang nahihiya ako magtanong. Walang masama sa pagtatanong kasi they are very open to answer your questions eh. Diba? Ganun kapag open house. Ako nga dati, nung nag-open house, yung sa Mascom dati, nag-open house kami. Ako yung nasa radio broadcasting. So, pinapa-time check ko, ang ginawa ko that time, parang time check ata yung mga, pinapa-time check ko yung mga students, diba? Then babanggitin lang nila based on the scripts, diba? So, ganun. Diba? So, tuloy tayo. Well, magkaiba tayo ng mga story ha, paalala lang. OR. Under pa rin yan ng vet med. นายเป็นไงบ้าง คณะสัตวแพทย์ของที่เนี่ย โอเคปะ โอเคนะ แต่ว่าเสียดายที่เขาให้ข้อมูลน้อยไปหน่อยอะ ถ้างั้นพรุ่งนี้เนี่ย เขาจะมีเวิร์กช็อปนะ เขาเนี่ยจะพานายเนี่ยไปคลินิกจริงๆนายสนใจอยู่ต่อปะ แต่พรุ่งนี้นายต้องกลับแล้วนี่ใช่ปะ ไม่เป็นไร เรากลับคนเดียวได้ น้องคนไหนนะครับที่มาถึงแล้วก็อย่าลืมมาลงทะเบียนตรงนี้นะครับ Very supportive, no? Talaga siya yung พี่ nagpupush. ครับขอลงทะเบียนเวิร์กช็อปที่นี่ ได้ครับเซ็นชื่อตรงนี้เลยครับ Pero sure kaya yun? Parang sinabi lang, wala akong magagawa. พอดีคนลงทะเบียนเต็มแล้วอะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เอ้า Pero แค่ค naglista นเดี na ยวไม่ได้ siya. เหรอพี่ พอดีมันเต็มจริงๆอะครับต้องขอโทษ Oh จริงๆนะครับ no! ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าเราได้กลับพร้อมกันไงดีอ่ะ Yun lang. Okay lang yun. ขอบคุณมากนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ Disappointed siya, oh. Kaya mo na. เดี๋ยวเราเนี่ยจะพานายไปกินก๋วยจั๊บที่เยาวราชต่อด้วยกะเพราถาดที่บรรทัดทอง แล้วเดี๋ยวไปลองผัดไทยประตูผี แล้วนายไม่ไปดูคณะธุรกิจอาหารที่นายอยากเข้าหรอ Ano daw? ดูผี แล้วนายไม่ไปดูคณะธุรกิจอาหารที่นายอยากเข้าหรอ โอ้นาย เราบอกแล้วไง ดูไปอ่ะเข้าไม่ได้หรอก Wala namang masama อย่างนี้ดีกว่า kung susubukan mo, di ba? If ever. นายอุตส่าห์มาถึงแล้วอะไปดูหน่อยดีกว่า นาย เชื่อเรา แต่ว่า เร็ว ด้านนี้เป็นโซนทำอาหารของคณะเราสนใจมาโชว์ฝีมือหน่อยไหม ถ้านายจะมาเรียนที่กรุงเทพจริงๆอ่ะเอาโอเคนะ พอเรารู้ว่านายไม่ได้มากรุงเทพด้วยอะรู้สึกแปลกๆเลยไม่รู้อะ เพราะว่าเราเป็นคนพิเศษของกันและกันไง O, di kayo na. Pero alam nyo guys, sa mga ganyang open house, talagang you need to, yun nga, sinabi ko nga kanina, no, you always need to explore for something. Kasi, sa mga ganyang open houses, hindi biro yung kasi di ba pagpasok mo ng college, hindi biro yung magiging pagod mo sa una hanggang huling taon mo di ba? Pero yung
Pero yung sa open house kasi parang pasilip siya sa kung gaano kalawak ang papasukin mong course. 'Di ba? Katulad ng sinabi nga kanina sinabi nga kanina ni Kong Sap na parang very limited lang yung info na binigay nga sa kanya, 'di ba? Hindi katulad dun sa hindi siguro katulad dun sa dun kina Haf at saka kay Madmi na they were exploring little by little. 'Di ba? Pero again, the real battle after high school is always in the first year of college. Parang pinatikim na tayo nung, alam mo yun, parang pinatitikim na tayo ng mga elementary at saka nung high school. The real battle, in order for you to succeed in that educational attainment, is always in the college. 'Di ba? Yun yung sa tingin ko lang yung totoong naging laban diyan. Yung totoong laban ng buhay nating lahat. 'Di ba? And that's how life was. 'Di ba? With that real battle. 'Di ba? Kasi sabi nga, oo, magkakahiwa-hiwalay tayo kasi kapag college, dahil yung course mo was not the same as mine. Pero alam mo yon, yung pag hinarap ko ng maayos yung sa akin, siguro naman naharapin mo rin na maayos yung sa'yo. 'Di ba? So ganun lang talaga yung laban dyan. And let's look forward for what will happen next sa pagpapatuloy ng My Love Mix-Up episode number 10 in 3, 2, and 1. Let's play.วันนี้โชคดีมากเลยนะได้ลองเครื่องครบทุกอย่างของเราด้วยแล้วก็ของหางด้วย เราชอบที่นี่มากเลยอะ จริงเหรอเราก็ชอบเหมือนกันถ้างั้นเราเรียนที่นี่ด้วยกันไหมแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว เหมือนกันคณะแพทย์ก็ดูแล้วคณะนิเทศก็ดูแล้วมัดหมี่อยากดูอะไรอีกปะ เราอยากดูโรงอาหารอ่ะ Yun na sagot. คือเราเริ่มหิวแล้วนะ Gutom siya, ha? เราก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันอ่ะงั้นเราไปหาของอร่อยๆกินกันดีกว่าไหม เอาสิ ไม่ต้องรีบกลับหรอกเนาะ ไม่เลยหมายถึงว่าวันนี้เราไม่มีอะไรที่ต้องรีบกลับไปทำเลย Sure ka, ha? งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าน้ำก่อนแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ อ๋อได้สิ มันมีรอเราตรงนี้นะ ไม่ต้องรีบหรอก Tapos pinaasa lang siya, no? Charot lang. Sinechiwa. OM. เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอีปอยเอามาจับพาหนูไปไหนหนูไม่ เอามานี่ปล่อยเอามา อะไรเนี่ยปอย No, no. เอาคืน Oh, no, wait. เอาคืนมาเฮ้ยหนูไม่ไปนี่เอาคืน ทำไรอ่ะปล่อยนะครับ ใจเย็นก่อนนะ ไม่เป็นไรมันมีแค่นี้สบายมาก เราดูหนังแอคชั่นมาเยอะชิว Sige, mas malaki yan. ๆ Ah! Oh! What? Hi! Tatay pala to. OM! เรียกฉันว่าพ่อ Patay. ผมขอโทษจริงๆครับคุณพ่อคือเมื่อกี้ผมก็คิดว่าโจรนะผมขอโทษจริงๆครับผมไม่รู้จริงๆครับขอโทษจริงนะ ไปกลับบ้าน Nako! เดี๋ยวก่อนแต่ว่าหนูคุยกับเขาว่าจะไปกินข้าวด้วยกันอ่ะ แม่ทำกับข้าวไว้ให้ที่บ้าน ไปกินที่บ้าน วันนี้เหรอ วันนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ ไป Oh no! Sinundo lang pala ng tatay. ยืนบื้ออยู่ทำไมอ่ะ เรียกผมเลยครับ ไปเรียงเลยเรียงแล้ว พ่อทำไมทำแบบนี้อ่ะ Nakakatakot naman yung tatay. Grabe. Ito, food business. ด้านนี้เป็นโซนทำอาหารของคณะเราสนใจมาโชว์ฝีมือหน่อยไหม อ๋อ ผมแค่เดินผ่านมาเฉยๆพี่ ไปเถอะพี่ครับฝากด้วยนะครับ ได้ ครับ
เป๋ามา เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะ เราต้องใส่เนยลงไปก่อน แล้วก็คลุกนะพอทุกอย่างละลายหมดแล้วอะแล้วก็เทใส่หมูนะ Habang ang kanyang supportive boyfriend nandun lang sa likod. Para ka na. Nagugulat ka. ค่อยๆนะระวังนะ นาย Ay nako, Atom! ฉันก็ต้านทานไว้ไม่ไหวว้าวุ่นเลยหายใจมันหวั่นไหวรู้ไหมเอ่ยเครื่องของฉันมันร้อนหมดแล้ว baby won't you please มาเอาใจฉันไปเลยได้ไหม Ano, ginawa kong golf. Ang tanong, gaano kaya kasarap ang kinalabasan ng kanyang niluto, no? Yeah. อร่อยนะ เหรอ ลองดู นาย รู้ป่ะ เราตื่นเต้นมากเลยอะนี่เป็นการเข้าครัวแบบจริงจังครั้งแรกเลย Pero okay lang yan, diba? It always requires the time. ขอโทษนะ โทษอะไรอีกอะ ก็เรื่องที่เราเข้าใจผิดอะที่เราจำไม่ได้ว่านายเคยบอกว่าจะมาเรียนกรุงเทพอะเราจำไม่ได้จริงๆนะนาย เราคิดว่านายจะมาเที่ยวเฉยๆจริงๆนะ ไม่เป็นไร Malay mo, magustuhan mo rin dyan sa ถ้านาย Bangkok, จะมาเรียนที่ก diba? รุงเทพจริงๆอะเอาโอเคนะ จริงๆแล้วอ่ะเราก็ตัดสินใจอยู่นี่แหละว่าจะเรียนที่ไหนดี Mhm. พอเรารู้ว่านายไม่ได้มากรุงเทพด้วยอะ Mhm. เราก็รู้สึกแปลกๆยังไม่รู้อะ รู้สึกใจหายใช่ไหม เป็นความรู้สึกนี้นายรู้ได้ไงอะ ตอนที่นายบอกว่าจะมาเรียนที่เนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนกันรู้สึกใจหายอะ ขอโทษนะ เราไปทำอะไรให้นายรู้สึกไม่ดีหรือเปล่า ไม่หรอกนาย ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ ที่เราเป็นแบบนั้นน่ะเพราะว่า เราเป็นคนพิเศษของกันและกันไง That's nice. Ganun kasi พิเศษ talaga. กันและกัน Kasi syempre 'di ba, hindi naman kailangan alam mo yun, parang minsan magkukulang yung isang สนใจ araw. ซื้อรูปถ่ายไว้เก็บเป็นที่ระลึกไหมจ๊ะ Ay! ไหน เท่าไหร่ครับพี่ เดี๋ยวผมซื้อเอง 300 บาท รายได้สมทบทุนทำค่ายอาสา Ang mahal. 300. Oh. นี่ครับ ขอบคุณมากสุดหล่อ หวังว่าปีหน้าจะได้เจอกันนะ
นาย 300 baht. Ang laki. ซื้อมาทำไมเนี่ยแพงเกิน ของที่ระลึกไง Sabagay. เป็นครั้งแรกที่เราสองคนมากรุงเทพด้วยกันเลยนะน่ารักจะตาย Ako nga kahit souvenir talaga gusto kong bilhin. เอาเลย เดี๋ยวเรา Bakit? เก็บเอง Ba't ikaw magtatago niyan? Sige nga, bakit ikaw magtatago niyan kahit si Kong pa bumili? นายเช็คดีแล้วใช่ป่ะ เช็คอะไรอ่ะ กูว่านาย เหมือนจะมีคนพูดถึงโรงแรมนี้จริงๆด้วยอ่ะ ที่เนี่ยมีตำนานรักทางไกล Yun lang. Pero sa bagay, alam nyo, if that missing someone is the missing something, it's ano yun talaga eh. It's another story na kasi yun, di ba? Kasi, syempre, may mga magjowa na ayaw nila ng LDR eh. Pero sa totoo lang guys, bakit nga ba mahirap ang LDR? Kasi yung tiwalang ibibigay mo ng buo, baka mamaya hindi bumalik sa'yo ng buo din yung pagtitiwala na yun. Kasi pwedeng this and that yung mga moments ng alam mo yun, yung mga tinatawag nga na yun, diba? So talagang iisipin mo rin talaga, bakit nga ba parang may kulang? Hindi pwedeng mabuo ang araw na hindi kita kasama. Diba? Ganun yun eh. Hindi pwedeng mabuo ang araw na hindi kita kasama. Lalong-lalo na sa paraan na yung alam mo yung parang ganung feeling. Yung ganung feeling ni Atom at saka ni Kongsap na hindi pwedeng mabuo ang isang araw na hindi kita kapiling at hindi kita kasama. Diba? So tara na. Ipagpapatuloy na natin ang part number 3. Ito, ang episode number 10 in 3, 2, and 1. Let's play. Mắt nhì đau rửa ha phụcให้ฟังบ่อยๆเพิ่งได้เจอครั้งแรกหล่อนะเนี่ย แม่เราเขาบอกว่าหล่อมากๆเลย พอดีแม่เราเป็นคนญี่ปุ่นอะเลยพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด Oh, in fairness ha, merong half Japanese sa story na to. In fairness, that was a good one. That's a good one. ทานเยอะๆนะจ๊ะいただきます Itadakimasu. Takot siya sa tatay. Oh my gosh. โอ้เนี่ยครับเอ่ยภาษาญี่ปุ่นนี่ต้องพูดว่ายังไงครับ โอ้ยชิ โอ้ยชิทำไมไม่เคยเล่าให้เราฟังเลยอะว่าคุณแม่ของมัดหมี่นี่ทำอาหารอร่อยขนาดนี้เลยอะ อันนั้นน่ะฉันทำ Oh! มันอร่อยจริงๆนะครับเพราะว่าแบบมัดหมี่ทำอาหารเก่งขนาดนี้เพราะได้คุณพ่อมานี่เอง สมัยมัดหมี่เด็กๆเวลาพ่อเข้าครัวเนี่ยพ่อก็จะพาไปในครัว Nagpapa-impress ด้วย kang bata ให้ ka ช่วย ha? ทำนู่นทำนี่เดี๋ยว แกไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าพ่อ ครับคุณพ่อคุณอาเฮ้ยคุณอาเฮ้ยคุณป้า Hindi! Auntie! ไปเข้ามาพูดนะ ได้สิพาวิ่งตรงไปนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ห้องจะอยู่ขวามือ โอเค So, half Japanese pala yung nanay. Mm. เกือบไปแล้วเฮ้ยแล้ววันไหนคือห้องน้ำวะเนี่ยนี่หรือ Once you're out, go to the left, then that's the bathroom. ใช้วิธีนี้นะอันไหนคือห้องน้ำ Ini-minimay mo. อย่างนี้แหละ
Oh, hala! Hala! Wrong room! Wrong room! Hoy, maling room! OM! Yun sa grid.แกเห็นแล้วใช่ไหม Patay. Oo. Kalma ka lang, hindi naman yan mafia eh. Ano kayo mangyari sa kanya dyan? Pero promise, wrong room yun ha.จริงๆเราจองเตียงเดี่ยวไว้อะแต่ว่าขอเป็นเตียงคู่แหละ แล้วตอนจองที่เนี่ยนายเช็คดีแล้วใช่ปะ เช็คอะไรอ่ะ ก็เช็คเรื่องเงินไงกูอะนาย เรื่องผีอะเหรอ เฮ้ยว้าวดิ ไม่รู้เช็คเลย เฮ้ยใครๆเขาก็เช็คทั้งนั้นแหละนายยิ่งสภาพโรงแรมแบบนี้นะ May takot ka agad siya oh. เหมือนจะมีคนพูดถึงโรงแรมนี้จริงๆด้วยอ่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีตำนานรักทางไกล Gawa mo yung kwento eh. ฟังดูโรแมนติกดีนะ เขาบอกว่ามีแม่บ้านผูกคอตายประชดรักแฟน หลังจับได้ว่าแฟนกำลังหนีไปทำงานเมืองนอก Oh no. หลังจากนั้นเนี่ยตกดึกโทรศัพท์ในห้องก็จะดังพอรับสายเนี่ยเสียงผู้หญิงปลายสายก็จะพูดว่า Tatakutin niya to eh. Tatakutin niya. มึงทำให้กูร้องเต้นดีนะอยากเป็นโรงแรมมาละ ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้แหละไหนนายก็จ่ายตังค์ไปแล้วนี่ Sabagay. Grabe yung takot niya, no? Hala! ผมขอโทษครับ ผมเข้าผิดห้อง แต่ผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยยังอยากคบลูกสาวฉันอยู่ไหม Oh! อยากครับ เรื่องแค่นี้ผมรับได้ครับ แต่ฉันรับไม่ได้ Oh! Ay! Bakit? คนที่จะมาเป็นแฟนลูกสาวฉันเนี่ยต้องปกป้องลูกสาวฉันได้จะดูสภาพแกดิพร้อมยังกับไม้เสียบลูกชิ้น Ay, grabe siya. แต่ผมมั่นใจว่าผมสามารถปกป้องมัดหมี่ได้นะครับ แน่ใจเหรอ แน่ใจครับ Mhm. Di pa pasan na yan. งั้นต่อยท้องฉันหน่อยดิ ฮะ Ah! ถ้าแกทำฉันจุดได้นะ Grabe yung challenge! ไง Ba't ganun yung challenge? ครับ Lakasan mo ไม่อยากคบลูก ah! สาวฉันเหรอ อยากครับ ตรงนี้เลยเอาเลยตรงนี้เลยฮะ Lakasan mo ah! Bakit? Ba't hindi mo tinuloy? ผมทำไม่ได้ครับ Ay, sige nga, ต่อย bakit? พ่อของมัดหมี่ไม่ได้จริงๆครับ ดีเป็นคนดีจริง Ay! ๆงั้นฉันจะต่อยแกเอง Proven! ถ้าแกทนหนัก 50% ของฉันได้นะ ฉันจะให้แกคบกับลูกสาวฉัน Bakit naman ganun tayo? ตบเสื้อขึ้นมา เก่งรอเลยนะ Ay,
Yun! Sinampal ng ได้ nanay. แล้วจะแก้ผ้าfor คุณไปถึงไหน Ang sakit sa tenga. Ganun din kalakas. เดี๋ยวนะ ผมว่า Again, ano sabi? เดี๋ยวนะ ผมว่าอ๋อ ตัวร้ายอย่างเล่นต้มยำไก่นี่ ใช่ไหม พ่อรู้จักพ่อเราด้วยเหรอ รู้จักสิ นี่ไง ใช่ไหมทำไมยังไม่รู้จักล่ะ เราเป็นคอหนังแอคชั่นเลยนะ งั้นแสดงว่าพ่อมัดหมี่ก็เป็นดาราดังนี่เองอาวุธพวกนั้นก็ พ็อปไง เอาไว้ถ่ายหนังทั้งนั้นอ่ะ พ่อเราอ่ะ เวลาตื่นเต้นก็ชอบเก๊กหน้าโหดแบบนี้แหละ แต่จริงๆอ่ะเขาใจดีมากเลยนะ Pero nasampal naman siya ng nanay. Nasampal naman siya ng asawa niya. ก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อกี้ที่จะต่อยก็ไม่ได้ต่อยจริงๆหรอกขู่ไปอย่างนั้นแหละ ใช่ไหมคะอนาตา ไม่ใช่ ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้เด็กๆเขาคุยกัน Under pala siya. แก เสียงอะไรที่เราบอกนะว่าพ่อเราใจดีจะตาย นี่ฮาเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเหงื่อออกเยอะเลยอ่ะ อ๋ออากาศมันร้อนอ่ะ Tapos malamig pala, no? แต่ก็pinagtaas ko siya ng tiyan, ha? เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ Tuloy. พ่อเราชอบฮามากเลยนะ จริงเหรอ เขาบอกว่าเวลาที่เขาเห็นฮาร์ปทำตัวเก๊ๆกังๆอ่ะเขานึกถึงตอนที่จีบแม่ใหม่ๆเขาถึงชอบแย่ฮาร์ปไง งั้นฝากบอกคุณพ่อเขาด้วยนะ ว่าเราก็ดีใจที่ได้เจอเขา ได้สิ ทำให้รู้เรื่องมัดหมี่ขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะ จริงเหรอ จริงสิ พ่อเล่าอะไรไปบ้างเนี่ย พ่อเขาเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆมัดหมี่เห็นพ่อเขาไปแสดงหนัง แล้วก็ได้รับบาดเจ็บมาบ่อยๆมัดหมี่ก็เลยอยากเป็นหมอ เพื่อรักษาคุณพ่อใช่ไหมล่ะ That's a great purpose din pala. พ่อเล่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่เห็นต้อง Pero งายเลย magaling din siya mag-bake, ha? So, nasa kanya lahat, for sure. วันเนี้ยฮาร์ปก็น่ารักดีนะ ตอนที่หลับตาปีจะให้พ่อต่อยท้องอ่ะ ทำขนาดนี้ แค่ชมก็น่ารักเองเหรอ แล้วฮาร์ปอยากได้อะไรอ่ะ Yung tatay mo nasa likod. มานั่งใกล้ดิบอก Tay! Tay! Sa tatay po ni Madmi, ready na ba? Ay! Langya kayong dalawa! Uh-oh. Wala. อุ้ยมันหนีเขากลับก่อนนะ ไปแล้วบ๊ายบาย ไปไหน Hayaan mo na. One point! ให้เราเปิดไฟไว้ให้ไหม เว้ยนาย เราไม่ใช่เด็กแล้วนะ เรื่องเล่าแค่เนี้ย เราไม่กลัวหรอก Naka-free throw ka na, ha? Grabe. Alam mo yun, yung kaba ko talaga doon sa tatay, ang lala. As in.
Bilis-bilisan lang natin ng konti, no? Kasi dito sa time na nakikita ko dito sa fourth part, medyo 20 minutes. So let's go faster, no? Kasi alam niyo yun, talagang hindi lang talaga natin alam yung side talaga ni Madni. And this episode was highlighted, and I mean not just on this episode, but this part of the episode highlighted too much about Madni and her parents, I mean. 'Di ba? Dahil nga dun sa, 'di ba, kakabanggit lang kanina lang, 'di ba? Yung pagiging action star niya nung tatay, yun siyang pag-aalaga na gusto ng anak. 'Di ba? Kasi ganoon naman talaga eh. Kaya 'di ba yung sinabi nga rin kanina ni Half, 'di ba, na do sa chika daw ng tatay na kaya daw piniling mag-doctor ni Madni dahil nga daw sa pag-aalaga na gusto niyang ibigay sa tatay niya once na uuwi siyang injured. Dahil nga syempre sikat yung tatay eh. So ganun talaga sa mga action scenes, laging hindi kailangan ng double eh. 'Di ba? Minsan may mga nagdo-double, pero in reality yan, at I mean dun sa mga scenes na ayaw ng mga double, minsan nararanasan talaga nila yung sakit. Magkakapasa ka sa mukha, mai-injure ka nang wala sa oras, masasaktan yung buto mo dahil nga dun sa mga stunts. 'Di ba? So that's how Madmi is. That's how Madmi cares, 'di ba, for her father, I mean, 'di ba? So yun na nga. Dire-diretso na natin sa part number 4 dahil tayo nagmamadali na tayo kaagad-agad. In 3, 2, and 1, let's play. Okay, ito na. Kwento ni Atom at saka ni Kongsak.ให้เราเปิดไฟไว้ให้ไหม โอ้ยนายเราไม่ใช่เด็กแล้วนะ เรื่องเล่าแค่เนี้ย เราไม่กลัวหรอก Oh no! เย็นแค่ไฟดับเอง Run out. ใจเย็นแค่โทรศัพท์เอง นายแต่มันเหมือนในเรื่องเล่าเลยอะ Pero kasi yun yung kinuwento niya eh. มีเสียงผู้หญิงรับอะ Alam mo, paniwalain to eh. Pero parang gano'n na. Sige, tingnan natin kung lalaki yung boses. Pick it up. Ayan. Pati siya kinakabahan eh, no? ฮัลโหลครับ ขอบคุณครับ โรงแรมโทรมา เขาบอกว่าหม้อแปลงเสีย ไฟถึงดับ Hindi ba? Pareho kayong kinabahan eh. ตอนนี้เขากำลังมาซ่อมอยู่ Grabe yung takot niya. Ay, ตอม นายจะปล่อยเราได้ยังอ่ะ อ๋อโทษทีอะ นายหลับยังอะ ยังอ่ะ มีอะไรเหรอ นายช่วยมานอนกับเราได้ไหมอะ ฮะ คือเราไม่ได้กลัวผีหรอกนะ แค่ pero มันแปลกที่อะก็เลยนอนไม่หลับอะ ได้ งั้นนอนหันหลังชนกันได้ไหม ได้ ดีเหมือนกัน โ
Tapos alam niyo sa morning, iba na yung position na yan.นายคิดว่ามันมีจริงไหมอะ ผีอะเหรอ ไม่รู้อะไม่เคยเจอเหมือนกัน เปล่าเราหมายถึงรักทางไกลอะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพ่อเราอะไปทำงานที่ญี่ปุ่นตั้งหลายปีอะเขาก็ยังไม่เคยคิดจะเลิกกับแม่เลยนะ แล้วนายคิดว่าคู่เราจะเลิกกันไหมอะ Ay, grabe. Sa LDR pa lang yan, ha? ก็ นาย Pang ilang attempt na ba yan? เราไม่กลัวหรอกนะ ถ้าเป็นนาย อ๋อ เราเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ เราก็กำลังจะพูดอย่างนั้นเลย อะตอม หลับยังอ่ะ Tulog na. Okay, what are you doing? Pero feeling ko tulog-tulugan tong si Atom eh. Ano, tulog o gising? Oops. Oh.ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นรักจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะมีโอกาสฉันคอย Hindi mo lang tinuloy, no? You've been on my mind. Kung todo kilig pa yan, ha? Pero di ba katulad nga nung narinig nga natin kanina sa first part, pareho silang uuwi eh. Di ba? พี่เขาบอกว่าเราเช็คห้องแป๊บนึง นาย นิ่ง พ
กินอันนี้ลองท้องไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปกินจริงจังที่สถานีโอเคปะ ใจนะ โหนายเมื่อคืนได้นอนไหมเนี่ย ก็ได้แหละ อุ้ย นอนทำไมอ่ะหึ อืม นาย It's you on my mind. Ay! ไอ้กิ้มไง Wala pa. ฮัลโหลครับ อ๋อเวิร์กช็อปมีคนแคนเซิลเหรอครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ นายไปเลย เดี๋ยวเรากลับเองก็ได้ งั้นเหรอ เราโอเคจริงๆ นายอยู่ต่อที่นี่เถอะเดี๋ยวเราขับเองก็ได้ So, that is going to be a bigger question right now. กลับดีๆนะ ถึงรู้นะพอบอกได้ บอกแล้วไงเพราะไม่ต้องห่วง นายรีบไปเวิร์กช็อปเถอะ Kasi very dilemma yung workshop eh.ถ้าเราเรียนคนละที่กัน ก็ต้องแยกกันแบบนี้ทุกปี Nasa sa'yo din yan. Bala. ก็คงต้องรู้สึกแบบนี้ทุกปี Same sila ng thought. Diba? Alam mo sa totoo lang yung akala niyang okay siya. Yung akala niyang okay lang siyang umuwi na mag-isa. Tapos nalungkot lang. Tapos nalungkot, diba? So, pero alam niyo, very risky yan eh. Very risky yung situation ng LDR eh, diba? Sabi ko nga, yun yung mga naalala kong mga statements ko before eh. Very risky ang LDR. Now, deciding match ito for แต่ Kongsa. ถ้ามึงไม่พูดเลยอ่ะอะตอมมันจะเข้าใจได้ยังไงวะ Take note na nasa talking stage pa lang sila dito ha. Na kahit mag-boyfriend sila, talking stage na to. And pa rin, diba? Talking stage pa rin. Jadi bago umalis ang tren. ต้องหมายถึงรักทางไกลอะนายคิดว่าคู่เราจะเลิกกันไหมอะนาย เราไม่กลัวหรอกนะ ถ้าเป็นนายอะเราเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ เราก็มีเวทมนต์สะกดเอาไว้เวลา ไม่อยากให้รถไฟขบวนนี้ออกไปเลย ที่ก็มีความ ไม่อยากให้รถไฟขบวนนี้ออกไปเลย เปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอด Isa lang din sila ulit ng mindset. เราไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นรับจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้
You've been on my mind. นาย Ano? Salisihan kayong dalawa? Hmm. Hmm. เราตัดสินใจแล้ว เราจะมาเรียนกรุงเทพกับนาย อ๋อ ที่ผ่านมา เราไม่กล้าตั้งเป้าหมายสูงๆเพราะกลัวจะผิดหวัง แต่ตอนเนี้ยเรากลัวเสียใจมากกว่า ที่จะไม่ได้ทำมันเต็มที่อะสุดท้าย เราอาจจะสอบไม่ติดก็ได้นะนาย แต่เราอยากลองดูอะนี่ก็ปล่อยนายไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยอะ Those were the ganda ng mga words. Tapos yung mga tao sinisi kayo, no? Kasi kayo yung labas-masok tapos nagsasalisihan pa kayo, no? Khopใจนะ จริงๆอ่ะเราก็อยากอยู่กับนาย แต่ว่าเรากลัวเราพูดไปแล้วนายจะกดดัน ก็กดดันแหละ แต่พอได้ยินแบบเนี้ยมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย มาเรียนกับเรานะตอม ไปเรียนด้วยกันนะ ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้ You've been on my mind. Ay. Grabe, no? Kasi yun yung challenge ng LDR eh. 'Di ba? If they pass through the LDR of yung LDR na situation, mas mahihirapan sila, I believe. Pero dahil nga sa yun nga yung mga words din ni Kaupan, 'di ba? Na kung hindi ka magsasalita, hindi ka maintindihan ng jowa mo eh. 'Di ba? At the end of the day, pag hindi kayo nag-usap at sinarili mo lang yung problema mo, magiging magulo. 'Di ba? Tuloy tayo sa kwento. Ito na. Ay. Post EP. Okay. จริงๆอ่ะโทรมาก็ได้นะ ไม่เห็นต้องลงมาเลย เราไม่อยากให้นายโดนแม่ดูอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ดิ เรื่องสำคัญแบบเนี้ยต้องมาบอกต่อหน้า ขึ้นเที่ยวต่อไปอ่ะก็ยังทันเคอร์ฟิวนะ จริงเหรอ Matalino naman yung batang yun. ไอ้เลิฟช็อปอ่ะ เดี๋ยวเราขอกินให้หมดก่อนนะ
Hindi mo alam kung iniinggit ka or what eh, no? นายนี่นายแกล้งกินเช้าเหรอ รู้ได้ไง โอ้ย Para ใครจะไม่ abutan รู้ ka ng curfew talaga. เอง Di ไม่ ba? มีใคร Ubus to ng 10 seconds. Ay! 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 หันไปแกล้งเยอะหรอเมื่อไหร่อ่ะเออ Nangahalik. Ay, ang ganda ng quote, oh. Opportunity is precious. When it comes your way, make sure to give it your best effort. Totoo yun, no? And I also remember one of the quotes from since anniversary na ng NS podcast, no? Oo, so may naalala kong line. Oo, that never let an opportunity slip away kasi once an opportunity knocks on you, parang it's just happened only in one time. 'Di ba? So tuloy tayo. 6/3 การละครกลับมาแล้ว เราจะทำเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูร ตื่นเต้นอ่ะ ขนาดปีนี้ไม่ได้เป็นคนเล่นเองนะเนี่ยสองคนนั้นน่ะจะได้มีโมเมนต์ดีๆกับเราบ้าง เป็นอะไรหรือเปล่า คือเราจะไม่ไปเรียนต่อมหาลัยเดียวกับมันมีแล้วอะ กองทัพสัญญาต่ำใช่ไหมลูกเป็นกันนานหรือยัง ผลสอบปีเทสอ่ะนายไม่ต้องห่วง ถึงยังไงอ่ะเราก็จะทำเต็มที่ แค่มีนายอยู่ด้วยอะแค่นั้นก็พอแล้ว Uy, kissing scene na naman. Yung kasi kanina was attempt eh. Attempted ano lang yun. Attempted kissing scene lang yun eh. Yung mga nangyari nga kanina. Pero alam niyo, sabi ko nga kanina, di ba? When, katulad nung sinabi nga ni Mac Alonzo or former, ewan ko lang kung former Allen Kagiwa ba yun. Di ba? Yung sinabi nga ni Mac Alonzo that, ano yun? That once an opportunity knocks on you, parang it's just happened one time. Diba? And alam niyo yun, ganun talaga eh. If you have a chance to grab that kind of opportunity, hindi ka magsisisi dun eh. Kasi it's either you take it or leave it. Pero again, yung isang opportunity na pwede mong pagsisihan is yung opportunity na hindi mo nagawa kung ano yung gusto mo. O na hindi mo nasubukan, na hindi mo nasubukan yung isang bagay na gustong-gusto mo yung gustong-gusto mo na noon pa. And yun yung reflection nga rin sa akin talaga dito kasi I experienced that na pumatok yung opportunity na yon, pero hindi ako nag-respond. And that was painful. Tinanggap ko naman yun eh. Nasabi ko baka it's not the right time for me. Or maybe natatakot lang ako sa una. Diba? So, alam niyo yun, ganun talaga sa buhay. Sabi nga eh, sometimes it is not for you, but always remember that there's always the perfect time for you. Diba? So, yun na nga. Sa kwento ng LDR, napakahirap niyan. Diba, sa kwento ng LDR, bakit ko sinabing mahirap? Kasi, yun yung parang isang opportunity lang din na nakakatok sa'yo tapos hindi mo pa kaagad-agad sasagutin, diba? So, alam niyo yun, abangan natin ang mga magiging tagpo ng My Love Mix-Up sa sa susunod na video, episode number 11. I don't know if that is going to be the penultimate episode. Parang penultimate na, no? Oo, next week. So yun na nga ho guys, yun na nga ho ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat, sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po ha sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 10 ng My Love Mix-Up. Ako po, si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction.
This is me, Nathaniel Subira. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Believe in the true meaning of love and to be loved. At kayo po'y nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subira YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!